เสียงเครื่องบินบนท้องฟ้าก็ดังสนั่นขึ้นเหนือดอยแม่ปังพอดีเป็นเครื่องบินลำที่นายทหารอากาศคนหนึ่งกำลังขับบินสำรวจดูอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านยอดดอยแม่ปังรุกขเทวดาเกิดความคิดว่าหลวงปู่ผู้ประเสริฐเลิศโลกอาศัยอยู่บนดอยแม่ปังก็หามีใครล่วงรู้ในคุณธรรมอันสูงส่งของท่านไม่แม้แต่เครื่องบินก็บินข้ามหัวท่านไปโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่ากระนั้นเลย